ณฟาร์มแห่งหนึ่งในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียเมื่อวัวจำนวนมากเริ่มล้มตายอย่างเป็นปริศนาพวกมันมีเนื้องอกขึ้นตามตัวฟันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทและรูปร่างแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดหลังจากนั้นเจ้าของฟาร์มจึงเริ่มสืบเสาะหาที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นการต่อสู้ของเกษตรกรคนหนึ่งเพื่อค้นหาความจริงก็ได้นำไปสู่การเปิดโปงความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายทศวรรษโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเคมีภัณฑ์ความลับที่ส่งผลกระทบไม่ได้แค่สัตว์ในฟาร์มแต่ยังได้ปนเปื้อนผ่านสายน้ำและปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายของผู้คนนับหมื่นคนในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปติดตามการสืบสวนที่เปิดโปงหนึ่งในโศกนาฏกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งมีต้นกำเนิดจากผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีติดตามทั้งหมดได้ในเสียงเล็กๆจากฟาร์มเปิดโปงสารพิษพันล้านในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปี 1996 ณ เมืองปาร์เกอร์สเบิร์ก รัฐเวสต์เวอร์จิเนียวิลเบอร์เอิร์นเทนแนนต์เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวกำลังเผชิญกับปัญหาที่หาสาเหตุไม่ได้สัตว์ในฟาร์มของเขาเริ่มแสดงอาการผิดปกติอย่างรุนแรงพวกมันผอมแห้งมีเนื้องอกประหลาดผุดขึ้นตามร่างกายและฟันของพวกมันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทมีวัวหลายตัวตายด้วยอาการนี้ด้วยความสิ้นหวังและต้องการค้นหาคำตอบเอิร์นจึงถ่ายวิดีโออาการของสัตว์เหล่านี้เอาไว้ภาพจากวิดีโอเทปได้เผยหลักฐานชิ้นสำคัญนั่นคือฟองสีขาวขุ่นที่ไหลออกมาจากท่อระบายน้ำของที่ดินข้างเคียงซึ่งเป็นของบริษัทเคมีภัณฑ์ขนาดใหญ่วัวของเขาต้องยืนแช่อยู่ในฟองพิษนั้นจนกระทั่งขนบริเวณกีบเท้าถูกกัดกร่อนจนหลุดล่วงเมื่อตรวจสอบป้ายบนท่อระบายน้ำก็ปรากฏชื่อเจ้าของอย่างชัดเจนบริษัท E.I. DuPont de Nemours and Companyที่ดินผืนดังกล่าวคือหลุมฝังกลบขยะของโรงงานวอชิงตันเวิร์คซึ่งเป็นโรงงานผลิตเทฟลอนแห่งแรกและใหญ่ที่สุดของบริษัทดูปองเอิญเชื่ออย่างสุดใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่รั่วไหลออกมาคือต้นเหตุการตายของวัวแต่การจะต่อกรกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ตั้งรกรากมานานในเมืองและมีการเอื้อเฟื้อกับผู้คนในชุมชนมาโดยตลอดไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยความมุ่งมั่นเอิญได้นำม้วนวิดีโอเทปของเขาไปปรึกษาทนายความชื่อร็อบบิลลอตซึ่งในตอนแรกร็อบคิดว่านี่เป็นเพียงคดีสิ่งแวดล้อมทั่วไปภารกิจของเขาน่าจะเป็นการตรวจสอบบันทึกและใบอนุญาตจากหน่วยงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐหรือ EPA เพื่อค้นหาว่าสารเคมีใดที่ดูปองได้รับอนุญาตให้ทิ้งและสารเคมีใดที่อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาทว่าเมื่อเริ่มตรวจสอบเอกสารเขากลับพบทางตันเมื่อไม่มีบันทึกใดที่ระบุถึงสารเคมีซึ่งสามารถอธิบายอาการของวัวหรือฟองสีขาวปริศนาในวิดีโอได้ราวกับว่าสารพิษที่ได้ฆ่าวัวของเอิร์นนั้นไม่เคยมีอยู่บนเอกสารอนุญาตใดๆความผิดปกตินี้ทำให้ร็อบรู้สึกว่าเรื่องราวนั้นมีความซับซ้อนกว่าที่เห็นมันไม่ใช่แค่คดีมลพิษธรรมดาแต่มีบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังเขาจึงตัดสินใจที่จะไขคดีนี้โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังจะค้นพบนั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและผู้คนอีกนับล้านไปตลอดกาลการฟ้องร้องดูปองในเมืองพาสเกอร์สเบิร์กเปรียบได้กับการท้าทายผู้มีอิทธิพลสูงสุดของเมืองเพราะดูปองไม่ได้เป็นแค่โรงงานแต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่บริษัทจ้างงานคนในพื้นที่เกือบ 2,000 ตำแหน่งและสร้างคุณูปการให้กับชุมชนมากมายตั้งแต่สนามกีฬาไปจนถึงสระว่ายน้ำผู้คนในเมืองจึงรู้สึกซาบซึ้งและมองว่าดูปองคือผู้ที่ดูแลคุณภาพชีวิตของพวกเขาดังนั้นเมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าครอบครัวเทนแนนต์ของเอิร์ลได้จ้างทนายเพื่อต่อสู้กับดูปองพวกเขาก็ถูกคนทั้งเมืองมองด้วยสายตาแปลกแยกน้องสะใภ้ของเอิร์ลเล่าถึงประสบการณ์อันเจ็บปวดว่าเมื่อเราเดินเข้าไปในร้านอาหารทุกคนในร้านจะลุกขึ้นแล้วเดินหนีไปพวกเขากลายเป็นคนนอกในบ้านเกิดของตัวเองเพียงเพราะต้องการทวงความยุติธรรมให้กับสัตว์ที่พวกเขารัก
แต่แรงกดดันนี้กลับยิ่งตอกย้ำความเชื่อของพวกเขาว่ามีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลกำลังถูกปกปิดอยู่ร็อบจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่คาดคิดเมื่อไม่สามารถหาคำตอบจากการตรวจสอบเอกสารของรัฐร็อบบิลลอตได้ยื่นคำร้องทางกฎหมายเพื่อขอเข้าถึงบันทึกการดำเนินงานทั้งหมดของโรงงานและทางโรงงานก็ตอบสนองด้วยการส่งเอกสารกองมหึมาให้เขากว่า 60,000 ฉบับซึ่งอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่หวังว่าจะทำให้ทนายความตัวเล็กๆคนหนึ่งยอมถอดใจไปเองแต่พวกเขาประเมินร็อบบิลลอตผิดไปร็อบใช้เวลาหลายเดือนค่อยๆพลิกดูเอกสารทีละหน้าอย่างอดทนและในที่สุดเขาก็พบคำหนึ่งที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆในเอกสารภายในของดูปองมันคือรหัสลับที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน C8C8 คือชื่อย่อที่ดูปองใช้เรียกสารเคมีชนิดหนึ่งและยิ่งร็อบขุดลึกลงไปเขาก็ยิ่งพบว่า C8 นั้นไม่ใช่แค่สารเคมีธรรมดาแต่มันคือกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กำแพงแห่งความลับของดูปองเริ่มปรากฏรอยร้าว C8 คือชื่อย่อที่บริษัทดูปองใช้เรียกกรดชนิดพิเศษที่มีชื่อทางเคมีว่า PFOAที่เรียกว่า C8 เพราะโมเลกุลของมันมีโครงสร้างหลักเป็นสายโซ่ของคาร์บอน 8 อะตอมที่ถูกห่อหุ้มด้วยฟลูออรีน C8 เป็นเหมือนตัวช่วยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการผลิตเทฟลอนในระดับอุตสาหกรรมโดยมันสามารถสร้างฟองเล็กๆเพื่อดักจับ TFE ก๊าซอีกตัวซึ่งอยู่ในกระบวนการสร้างเทฟลอนให้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอในน้ำและควบคุมไม่ให้เกิดการระเบิดและจากเดิมที่เทฟลอนเป็นเพียงผงสีขาวที่ไม่ละลายในสิ่งใดเลยแต่เมื่อใช้C8ก็จะช่วยให้ผงเทฟลอนนี้สามารถแขวนลอยอยู่ในสารละลายน้ำได้ทำให้ดูปองสามารถนำไปผลิตเป็นสเปรย์สำหรับเคลือบบนพื้นผิวต่างๆเช่นกระทะได้เป็นผลสำเร็จนักเคมีของดูปองค้นพบเทฟลอนโดยบังเอิญในปี 1936 และต่อมาได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในปี 1944 แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เทฟลอนถูกนำไปใช้อย่างลับๆในโครงการแมนฮัตตันเพื่อเป็นวัสดุเคลือบท่อและซีลที่ต้องทนทานต่อการกัดกร่อนของก๊าซยูเรเนียมเฮกซาฟูออไรด์ซึ่งใช้ในการผลิตระเบิดปรมาณูหลังสงครามดูปองได้นำเทฟลอนออกสู่ตลาดเชิงพาณิชย์และมันได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์มหัศจรรย์ที่ใช้ในสินค้าหลากหลายประเภทตั้งแต่กระทะเสื้อผ้ากันน้ำพรมกันเปื้อนไปจนถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ภายในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 ธุรกิจเทฟลอนสร้างรายได้ให้กับดูปองราว $1,000 ล้านต่อปีสิ่งที่ทำให้ร็อบค้นพบในเอกสารภายในของดูปองนั้นน่าตกตะลึงเกินกว่าที่เขาจินตนาการมันคือบันทึกการทดลองลับที่ดูปองดำเนินการด้วยตัวเองมานานหลายทศวรรษซึ่งพิสูจน์ว่าพวกเขาทราบถึงอันตรายของ C8 มาโดยตลอดย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1961 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่กระทะเทฟลอนออกวางจำหน่ายนักวิทยาศาสตร์ของดูปองได้ทดลอง C8 กับหนูและพบว่ามันทำให้ตับของพวกมันขยายตัวผิดปกติแม้ C8 จะไม่ร้ายแรงเท่ากับไซยาไนด์แต่มันมีคุณสมบัติที่น่ากังวลอย่างยิ่ง2ประการแรกคือมันมีความเสถียรสูงมากจนแทบไม่สลายตัวในธรรมชาติและประการที่2ร่างกายของสิ่งมีชีวิตไม่สามารถขับออกหรือย่อยสลายได้ทำให้มันสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่เดินอยู่ในร่างกายหลักฐานยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อการทดลองในปี 1965 พบผลกระทบที่เป็นพิษเช่นเดียวกันในสุนัขและต่อมาในการทดลองกับลิงบางตัวถึงกับล้มลงและตายการศึกษาทั้งหมดนี้ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในขณะเดียวกันดูปองก็ได้ทิ้งกากตะกอนC8หลายพันตันลงในหลุมฝังกลบและปล่อยอีกเกือบ10ตันลงสู่แม่น้ำโอไฮโอในแต่ละปีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังโฆษณาว่าบริษัทใส่ใจสิ่งแวดล้อมและไม่สร้างมลพิษจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นเมื่อการศึกษาภายในของดูปองในช่วงทศวรรษที่ 1980 ยืนยันว่าC8เป็นสาเหตุของเนื้องอกในลูกอัณฑะของหนูทดลองผลการทดลองนี้ทำให้พวกเขาทราบว่ากำลังปล่อยสารก่อมะเร็งนี้ออกสู่สิ่งแวดล้อมทั้งในอากาศและในน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำดื่มของชุมชนดูปองได้ทำการทดสอบน้ำในพื้นที่และพบว่าC8ได้ปนเปื้อนเข้าไปในแหล่งน้ำประปาสาธารณะแล้วจริงพวกเขาถึงกำหนดระดับความปลอดภัยของC8ในน้ำดื่มขึ้นมาเองภายในบริษัทอยู่ที่1ส่วนใน1,000 ล้านส่วนแต่เมื่อทดสอบน้ำที่รั่วซึมจากหลุมฝังกลบไปยังลำธารของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบพบว่า
ผลที่ได้คือ 1,600 ส่วนในพันล้านส่วนสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นเองถึง 1,600 เท่าแต่พวกเขาก็เลือกที่จะปกปิดข้อมูลนี้ไว้วินาทีนั้นเองที่ร็อบบิลลอตตระหนักว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่รั้วฟาร์มของเอิร์นอีกต่อไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัวแต่เป็นเรื่องของชีวิตผู้คนหลายหมื่นคนที่ดื่มน้ำปนเปื้อนสารพิษนี้มานานหลายสิบปีโดยไม่รู้ตัวร็อบได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเป็นจดหมายหนากว่า900หน้าส่งไปยังหน่วยงานของรัฐบาลกลางทั้ง EPA และกระทรวงยุติธรรมไม่นานหลังจากนั้นดูปองได้ยอมความและจ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวเทนแนนต์แต่ยังคงปฏิเสธที่จะยอมรับความผิดใดๆซึ่งสำหรับร็อบแล้วการต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเขายื่นฟ้องดูปองอีกหลายครั้งแต่คราวนี้ในนามของประชาชนกว่า 70,000 คนที่อาศัยอยู่รอบโรงงานแต่การจะเอาชนะคดีนี้ได้เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าซีเอสเป็นอันตรายต่อมนุษย์ไม่ใช่แค่สัตว์ทดลองจึงนำไปสู่การเริ่มโครงการศึกษาด้านสุขภาพครั้งประวัติศาสตร์โดยเปิดให้คนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบทุกคนมาตรวจเลือดและให้ข้อมูลสุขภาพการวิเคราะห์ข้อมูลและตัวอย่างเลือดจำนวนมหาศาลใช้เวลานานถึง 7 ปีจนกระทั่งในปี 2013 คณะกรรมการวิทยาศาสตร์อิสระก็ได้ประกาศผลการศึกษาที่ยืนยันความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ระหว่างการรับสารซีเอสกับโรคร้ายแรงในมนุษย์ถึง 6 ชนิดซึ่งรวมถึงมะเร็งไตและมะเร็งอัณฑะซึ่งนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นสำคัญที่มัดบริษัทดูปองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำตัดสินได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกภายใต้แรงกดดันจากหน่วยงานกำกับดูแลในที่สุดดูปองก็ยอมยุติการใช้ซีเอสและต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับผู้ได้รับผลกระทบเป็นเงินกว่า$600 ล้านสหรัฐซึ่งแม้จะเป็นเงินจำนวนมหาศาลแต่ก็นับเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรายได้ของบริษัทและน่าเศร้าที่ชัยชนะครั้งนี้มาช้าเกินไปสำหรับเอิร์นเขาได้เสียชีวิตลงก่อนจะได้เห็นบทสรุปสุดท้ายของการต่อสู้ที่พวกเขาทุ่มเททั้งชีวิตอย่างไรก็ตามความกล้าหาญและความไม่ยอมจำนนของเกษตรกรเพียงคนเดียวได้จุดชนวนให้เกิดการตรวจสอบปัญหาการปนเปื้อนสารเคมีในระดับโลกพิสูจน์ให้เห็นว่าเสียงเล็กๆของคนธรรมดาคนหนึ่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อปกป้องชีวิตผู้คนนับล้านได้และได้ยกระดับมาตรฐานของการกำกับดูแลของหน่วยงานด้านสาธารณสุขไปอย่างก้าวกระโดดเช่นกัน